ลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวซาวโดสตาร์เตอร์หรือเลอแวงของเรานะคะที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยแล้วเราเลี้ยงใช่ไหมเวลาเอามาเลี้ยงอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องการทิ้งไปแล้วเราไม่อยากทิ้งเพราะเราเสียดายนะคะหลายคนบอกว่าเสียดายต้องทิ้งแป้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้รู้สึกเสียดายนะคะเราก็มาทำอีกเมนูหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นเมนูที่รอบนี้เราจะใช้ตัวสตาร์เตอร์ที่เหลวๆแล้วอันนี้จะให้ดูว่าในความเป็นจริงอ่ะเวลาน้ำเลี้ยงซาวโดอ่ะเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเอาให้ดูเลยนะมันจะแบบเกิดกลางอย่างนี้อันนี้มันจะขลังนะมันดูเกิดกลางก็จริงแต่มันขลังมากเลยนะเพราะว่าเราไม่เคยล้างมันอยู่ในตู้เย็นแล้วเวลาถึงแม้คุณจะทำขนมปังเยอะขนาดคุณมีเหลือไว้ติดบ้านแค่นี้ก็พอแล้วถึงเวลาเนี่ยก็คือเวลาเราเอามา refresh ใช่ไหมเราก็ตัดบางส่วนทิ้งไปแล้วก็เลี้ยงเฉพาะส่วนที่เหลือในนี้ไม่ต้องมีเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันแตกลูกแตกหลานได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยอันนี้มันเป็นแบบว่า hydration 100% ก็คือเป็นเหมือน liquid เลอแวงนะคะเราไม่ต้องเลี้ยงมันแล้วเราก็จะเอามาทำขนมนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแครกเกอร์เป็นแครกเกอร์ที่ใส่แบบธัญพืชเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเราอยากจะกินอะไรเราใส่ไปเลยนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นแครกเกอร์แบนๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการขึ้นฟูเพราะเราต้องการความเป็นแผ่นบางๆอบกรอบเนี่ยเค็มๆมันๆอร่อยมากเลยดีมากนะคะใช้แป้งอเนกประสงค์เหมือนเดิมนะคะเราทำเลยนะมาอันนี้ง่ายมากไม่ต้องการขึ้นฟูแต่อย่างใดนะคะใส่แป้งตื้อลงไปนะคะน้ำจะยังไม่รู้ว่าน้ำอาจจะใส่เท่าไหร่เดี๋ยวเติมน้ำทีหลังได้นะคะเพราะว่าไอตัวเลอแวงของเราอ่ะมันเหลวอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูแล้วเราค่อยมาเติมน้ำทีหลังนะคะอันนี้น้ำจะใช้น้ำจากที่มันอยู่ในเลอแวง 100% อยู่แล้วนะคะโอเคก็ใส่ไปเลยนะคะความไหลเห็นไหมแล้วก็ตอนนี้ก็คืออันนี้จะเป็นเบกกิ้งโซดาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้ใส่แล้วมันจะเพิ่มความกรอบเท่านั้นเองเกลือใส่เกลือไปเลยของแห้งนะแล้วของเหลวเนี่ยก็มีน้ำมันนะคะน้ำมันเนี่ยขาดไม่ได้คุณจะใช้เป็นเนยก็ได้นะน้ำมันน่ะคือไอตัวเนี้ยเวลาคุณไปอบอ่ะตัวน้ำมันมันจะช่วยทำให้กรอบเหมือนเวลาเอาไปอบอ่ะแต่มันคือเหมือนทอดนะคะใส่น้ำมันนะคะอันนี้เราก็ใช้โอลิฟออยล์แบบที่ทนความร้อนนะคะใส่ไปให้หมดเลยตั้งแต่แรกน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะเพิ่มความอร่อยนี่ใส่ลงไปแล้วสิ่งที่เราเหลือไว้ก็คือธัญพืชทั้งหลายของเรานะคะซึ่งไอตัวธัญพืชแล้วแต่เลยว่าจะใช้อะไรบ้างนะคะมิกซ์กี่อย่างก็ได้นะคะแล้วก็เป็นน้ำหนักของธัญพืชแล้วน้ำใส่น้ำอุ่นในที่นี้ความหมายของเราน้ำอุ่นของเราใช้อุณหภูมิประมาณ50กว่าจนถึง55องศานะคะแล้วก็เอาน้ำที่เป็นน้ำอุ่นเนี่ยเอาไปแช่ไอตัวธัญพืชไว้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตีแป้งเข้ากันก่อนใส่ธัญพืชหลังสุดนะคะอยากให้มันเร็วใช่ไหมเราก็ใช้ไอตัวหัวตีที่เป็นใบไม้ก็ได้อันนี้ของเคนวูดก็จะเป็นตัวเคนะคะใช้หัวตีตัวเคตีให้มันกล้วให้เข้ากันได้เลยค่ะตีจนเป็นก้อนเนียนจนฝุ่นแป้งหมดเลยค่ะนี่แล้วเราก็ถ้ามันชักช้าเราก็ช่วยใช้ไอตัวพายช่วยมันหน่อยได้นะคะเครื่องถ้ามันแบบไม่ถึงเราใช้ตัวเนี้ยปาดไปได้จะเห็นได้ว่ามันยังมีความเฟลกอยู่แต่เราอย่าเพิ่งไปเติมน้ำตอนนี้เพราะว่าไอตัวธัญพืชของเราเนี่ยเราใส่น้ำอุ่นเวลาทานน้ำแช่ไว้จนน้ำตอนนี้มันไม่อุ่นแล้วแหละมันก็จะดูดน้ำไปจนเต็มแล้วนะคะอยากให้เห็นเนี่ยมันก็ดูดน้ำไปหมดละแต่ในธัญพืชมันยังมีน้ำอยู่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีความอยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นเราจะใส่ไปก่อนนะคะเราจะใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเราจับดูแล้วว่ามันจำเป็นจะต้องมีน้ำเราค่อยใส่น้ำเพิ่มนะคะอันนี้เราก็ลงมาละเห็นไหมตรงนี้มันหมดฝุ่นแป้งละเพียงแต่มันยังแห้งอยู่เหมือนเป็นครัมเบิลอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็ใส่นี้ลงไปเลย
สิ่งที่น้ำใช้เนี่ยน้ำใช้ทั้งข้าวโอ๊ตใส่ทั้งตัวแฟลกซีดทั้งงาขี้ม่อนแล้วก็มีเมล็ดทานตะวันเมล็ดฟักทองอย่างเงี้ยเราชอบอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะคะพอเราตีแล้วนะคะแล้วก็ดูว่าก้นอ่ะเนียนแล้วเสร็จแล้วเราลองจับดูอ่ะเราไม่ต้องการให้โดมันเหลวมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอบให้แห้งให้น้ำมันออกมายิ่งโดเหลวอ่ะมันจะทำให้ยิ่งต้องอบนานเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นแบบเป็นโดแบบแห้งๆหน่อยนึงแบบนี้ค่ะเราก็อาจจะไม่ต้องเติมน้ำได้เลยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับแป้งของแต่ละคนด้วยนะคะอันนี้นะไม่เติมละโอเคแล้วเราก็สามารถเอามาอยู่บนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราพักให้เขาแบบกลูเตนคลายตัวเอาแค่มาวางไว้เฉยๆไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยอะนะคะอันนี้น้ำฉีดสเปรย์น้ำมันรอไว้ละแล้วก็เดี๋ยวหาพลาสติกหรือเราจะหาผ้าขาวบางคลุมไว้แล้วพักโดเขาไว้หน่อยนึงอันนี้ไม่ซีเรียสรอไปเลย 20-30 นาทีได้นะคะอุณหภูมิห้องค่ะโอเคเสร็จแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราอะจะมาทำให้เป็นแผ่นนะคะแล้วก็แบบตัดไม่ต้องช่างอะไรเยอะแยะก็ดูครึ่งหนึ่งคร่าวๆโดยคร่าวๆไว้แล้วเราก็เอากระดาษที่มันเป็นเบกกิ้งชีทอย่างนี้นะเป็นกระดาษไขรองอบอะค่ะมาวางไว้เหมือนรีดมันนี้ยกตัวอย่างวางไว้อย่างนี้พอเสร็จแล้วมาวางตรงกลางนะมันก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะรีดจากกลางไปข้างบนเนี่ยเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ลองตัดแบ่งดูนะด้วยสายตาอันกว้างไกลของเราลองดูจะ1 2เราจะทำเป็นแครกเกอร์ยาวๆใช่ไหมเสร็จแล้วแครกเกอร์ของเรานะคะอันนี้พอเราทำแล้วอ่ะมันจะมีกลิ่นลดความหมักของตัวยีสต์ซาวโดเรานะคะแล้วก็มันเป็นขนมแห้งๆอย่างเงี้ยมันสามารถเก็บใส่กล่องไปสนิทแล้วก็อยู่ได้นานเลยนะคะก็คือเก็บไว้อุณหภูมิห้องเนี่ยแหละค่ะเนี่ยเป็นวิธีการที่เราจะได้เอายีสต์ซาวโดแบบที่ไม่ได้เลี้ยงเนี่ยมาใช้ให้หมดนะคะจะได้ไม่เปลืองด้วยนะคะสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับสาระและความบันเทิงต่างๆของเราเนี่ยก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Food Decode ด้วยนะจ๊ะ